มีสัตว์ตัวหนึ่งอยากแตกต่างและโดดเด่นกว่าใครมันจึงไปขอพรกับเทพจะสมหวังหรือเปล่านะเนิ่นนานมาแล้วจิงโจ้นั้นไม่ได้มีรูปร่างอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นสัตว์ที่ดูแตกต่างออกไปตรงที่มีขาสั้นทั้ง4ขาเจ้าจิงโจ้นั้นมันภาคภูมิใจในตัวของมันเองอย่างมากมันชอบเต้นเริงระบำอยู่บนแท่นหินตรงใจกลางทวีปออสเตรเลียจากนั้นมันก็จะไปเข้าเฝ้าเทพนคาองค์น้อยมันเข้าเฝ้าเทพนคาตอน6 โมงก่อนอาหารเช้าแล้วกล่าวว่าช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลายภายใน5 โมงเย็นวันนี้ด้วยเถิดเทพนคาได้ยินดังนั้นก็กระโดดโยงขึ้นมาจากที่ประทับบนผืนทรายทันทีแล้วก็ตวาดใส่มันไปว่าไปให้พ้นนะจากนั้นเจ้าจิงโจ้มันก็เดินจากไปแต่ทว่ามันก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้นมันไปเริงระบำอยู่บนชะง่อนผาตรงใจกลางทวีปออสเตรเลียอีกแล้วก็ไปเข้าเฝ้าเทพนควินผู้เป็นเทพองค์กลางมันไปเข้าเฝ้าเทพนควินตอน8 โมงหลังอาหารเช้าแล้วกล่าวว่าช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลายและช่วยทำให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบในตัวข้าภายใน5 โมงเย็นวันนี้ด้วยเถิดเทพนควินกระโดดโยงออกมาจากโพรงที่ประทับในทุ่งหญ้าแล้วก็ตวาดว่าไปให้พ้นนะเจ้าจิงโจ้ได้ยินดังนั้นก็เดินจากไปแต่ทว่ามันก็ไปเริงระบำอยู่บนสันทรายตรงใจกลางทวีปออสเตรเลียอีกแล้วก็ไปเข้าเฝ้าเทพนครผู้เป็นเทพองค์ใหญ่มันเข้าเฝ้าเทพนครตอน10 โมงก่อนอาหารกลางวันแล้วกล่าวว่าช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลายช่วยทำให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบในตัวข้าและคอยวิ่งติดตามข้าไปทุกฝีก้าวอย่างน่าอัศจรรย์ภายใน5 โมงเย็นวันนี้ด้วยเถิดเทพนครกระโดดโยงขึ้นมาจากการนอนแช่น้ำในแอ่งดินเกลือแล้วร้องตอบมันไปว่าได้สิข้าจะช่วยเจ้าเองเทพนครเรียกหาเจ้าดิงโก้ก็คือหมาสีเหลืองตัวของมันเลอะฝุ่นและมันก็ชอบนอนอยู่กลางแดดจ้าจากนั้นเทพนครก็โบกมือไปทางเจ้าจิงโจ้พระองค์บอกกับเจ้าหมาดิงโก้ว่าเจ้าดิงโก้เจ้าเห็นสุภาพบุรุษที่เริงระบำอยู่บนหลุมดินหรือไม่เขาอยากให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบเขาเจ้าก็ช่วยให้เขาได้สมปรารถนาหน่อยเธอเจ้าดิงโก้กระโดดโยงมาติดสปริงแล้วก็ถามว่าอะไรนะกระต่ายหน้าแมวนั่นนะเหรอ ว่าแล้วเจ้าดิงโก้จอมตะกะและหิวโหยมันยิ้มกว้างสะแยะจากนั้นมันก็เริ่มวิ่งไล่กวดเจ้าจิงโจ้และแล้วเจ้าจิงโจ้ก็ออกวิ่งเจ้าจิงโจ้ผู้แสนจะภาคภูมิใจในตัวของมันเองวิ่งออกไปด้วยขาเล็กๆทั้ง4ราวกับกระต่ายจากนั้นเจ้าจิงโจ้วิ่งผ่านทะเลทรายมันก็วิ่งผ่านภูเขาวิ่งเหาะผ่านแอ่งดินเกลือวิ่งผ่านดงต้นยูคาลิปตัสแล้วมันก็กระโดดผ่านทะเลทรายหลายแห่งที่อยู่ตอนกลางทวีปออสเตรเลียตอนแรกมันกระโดดไป1 หลาต่อมาก็กระโดดไป3 หลาจากนั้นมันก็กระโดดไปถึง5 หลาแล้วขาของมันก็แข็งแรงขึ้นขาของมันก็ยาวขึ้นมันไม่มีเวลาที่จะหยุดพักหรือหยุดดื่มน้ำเลยเจ้าจิงโจ้ได้ใช้ทักษะหดขาดีดขาหน้าดีดขาหลังเหยียดขาหลังออกไปข้างหลังเพื่อพยุงน้ำหนักตัวแล้วกระโดดผ่านบันไดเนินหญ้าไปไม่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าหมาดิงโก้ก็มีอาการเหนื่อยและอ่อนล้าและมันก็ยังหิวมากและแล้วเทพนครที่นอนแช่น้ำอยู่ในแอ่งดินเกลือก็เอ่ยขึ้นมาว่าโอ้นี่5 โมงแล้วนี่เจ้าดิงโก้นั่งคุกเข่าด้วยความอ่อนล้าเพราะมันเหนื่อยมากแล้วเจ้าจิงโจ้จึงหยุดนอนทอดหางที่ใหญ่โตและยืดขาอย่างสบายใจแล้วมันก็พูดว่าโอ้ขอบคุณสวรรค์มันจบสิ้นลงเสียทีข้าวิ่งมานานเกินไปแล้วเทพนครซึ่งเป็นเทพที่มีมารยาทงามอยู่เสมอจึงกล่าวว่าทำไมเจ้าไม่สำนึกในบุญคุณของเจ้าหมาดิงโก้นี่เล่าทำไมเจ้าไม่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มันทำให้เจ้าล่ะเจ้าจิงโจ้ตอบกลับไปว่าเจ้าหมาดิงโก้ที่ไล่ล่าข้ามาจากดินแดนที่ข้าอยู่ที่ตอนเป็นเด็กมาไล่กวดข้าตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่
จนข้าพลาดการกินอาหารไปซะทุกมือและรูปร่างของข้าก็เปลี่ยนแปลงไปจนข้าไม่สามารถจะกลับไปได้เป็นเหมือนเดิมอีกและดูสิว่ามันทำอะไรกับขาของข้าเทพนครจึงเอ่ยว่าข้าอาจจะเข้าใจเจ้าผิดไปก็ได้ แต่ว่าเจ้าไม่ได้ขอให้ข้าช่วยทำให้เจ้าแตกต่างไปจากสัตว์อื่นหรอกหรือแล้วตอนนี้มันก็5 โมงแล้วไงก็เป็นตามพรที่เจ้าขอกับข้าถูกแล้วละท่านสิ่งที่เป็นอยู่นี้เกิดขึ้นกับข้าแต่ข้าไม่น่าจะขอจากท่านเลยมันเหนื่อยมากข้าคิดว่าท่านจะช่วยข้าโดยเพิ่มเสน่ห์ให้ข้าโดยการใช้เวทมนต์แต่ท่านกลับทำให้มันเป็นการใช้มุกตลกเหมือนมาแกล้งข้าปล่อยให้เจ้าดิงโก้ไล่ล่าและปล่อยให้ร่างกายของข้ามาเปลี่ยนแปลงเช่นนี้มุกตลกหรือเทพร้องถามออกมาจากแอ่นดินเกลือไหนลองพูดอีกทีสิข้าจะได้ผิวปากเรียกเจ้าหมาดิงโก้มาวิ่งไล่งับขาหลังของเจ้าออกเสียไม่ใช่ครับอย่านะอย่าทำกับข้าแบบนี้อีกข้าต้องขออภัยด้วยและขาของข้ามันยืดออกแบบนี้ข้าก็ภูมิใจกับมันแล้วล่ะข้าคิดว่าท่านไม่ต้องเปลี่ยนมันตามคำพูดเพ้อเจ้อของข้าและไม่ต้องฟังคำพูดเพ้อเจ้อของข้าหรอกแต่ทว่าตอนนี้ข้าหิวมากแล้วใช่แล้วข้าก็เหมือนกันข้าช่วยท่านทำให้เจ้าจิงโจ้กลายเป็นสัตว์ที่แตกต่างไปจากสัตว์ทั้งปวงแล้วข้าจะได้มาอะไรมากินเป็นอาหารบ้างล่ะเทพนครร้องต่อออกมาว่าพรุ่งนี้พวกเจ้าค่อยมาถามเรื่องนั้นอีกทีก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ข้าจะอาบน้ำให้สบายตัวละ แล้วเจ้าจิงโจ้และเจ้าหมาดิงโก้สีเหลืองก็ถูกทิ้งไว้ตรงใจกลางของทวีปออสเตรเลียซึ่งทั้งคู่ต่างก็มองหน้ากันและกันแล้วพูดว่าเป็นความผิดของแกแท้ๆเชียว